Hello สวัสดีครับผมมาเข้ารถครับ Hello สวัสดีครับรถเช่าเยโซกูดยินดีให้บริ ส การ วัสดี ค ค รั รับ บผมมีเรื่องอยากถามครับรถคันนี้เอาสัตว์เลี้ยงเกวนได้ไหมครับ สัตว์เลี้ยงขึ้นได้ครับ แต่ต้องไม่ทำลายรถ ไม่ทิ้งขน กลิ่น คราบ ไม่กัดเบาะไม่ขวนประตูครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับลูกของฟอมไม่มีปัญหาเรื่องคนห่วงแน่นอน Wait here.